จุดที่แมวชอบให้เกาที่สุดคือตรงไหนใต้คางนี่ก็เป็นบริเวณยอดฮิตของน้องแมวได้หลายตัวการเกาใต้คางนะครับทำให้แมวรู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกดีต่อไปนะครับก็เป็นบริเวณโคนหูของน้องแมวมันทำให้แมวรู้สึกฟินเขาจะขยับหูเบาๆและโน้มหัวเข้ามาจุดที่3นะครับเป็นระหว่างคิ้วหรือหน้าผากแมวบางตัวชอบให้ลูบเบาๆระหว่างดวงตานวดไล่ไปถึงบริเวณหน้าผากจุดที่4เป็นหลังหรือบริเวณหัวไหล่เป็นจุดที่แมวเกาเองไม่ถึงและจุดสุดท้ายครับสำคัญมากๆโคนหางจุดนี้ไวต่อสัมผัสมากๆแล้วน้องแมวบ้านคุณชอบให้คุณเกาบริเวณไหนบ้างพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้